จงมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งผู้ใดมาถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งแล้วผู้นั้นย่อมชนะได้ซึ่งความร้อนสรณะทั้งสามคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มิได้เสื่อมสูญอันตรธานไปไหนยังปรากฏอยู่แก่ผู้ปฏิบัติเข้าถึงอยู่เสมอผู้ใดมายึดถือเป็นที่พึ่งของตนจะแคล้วคลาดจากภัยทั้งหลายอันก่อให้เกิดความเดือดร้อนได้แน่นอนทีเดียวโอวาทธรรมหลวงปู่มั่นภูริทัตโต